ชีวิตของสามีฉันก็ง่ายๆนะคะ My husband didn't need a car. สามีของฉันไม่ต้องการรถค่ะ He never had a driving license. ไม่เคยมีใบขับขี่เลย What for does he need a driving license? แล้วเขาต้องการเขาไม่จำเป็นต้องมีรถทำไมจะต้องมีใบขับขี่ He had a wife. เขามีภรรยาอยู่อะ His wife would drive him anywhere. ภรรยาขับไปไหนก็ได้แล้วสามีฉันก็มีกีตาร์อยู่1 ตัว Like Patrick, he could play guitar. เหมือนแพทริกนะก็เล่นกีตาร์อยู่ You know, when I look at my husband and Patrick and Joyce and me, I think we have a lot in common. แล้วฉันก็มองไปนะคู่ของฉันกับคู่ของแพทริกจอยเนี่ยนะเรามีหลายอย่างเหมือนกันมากเลย Patrick only wants to play. แพทริกอยากเล่นอย่างเดียวอ่ะ Oh, my husband likes playing all the time. แล้วสามีฉันก็ชอบเล่นเหมือนกัน My husband never worried about money. สามีฉันไม่เคยสนใจเรื่องตังค์อะไรเลย He had a wife. เพราะว่าเขามีภรรยาไง I would worry about the money. ฉันกังวลเรื่องตังค์เรื่องเงิน As long as I gave him enough, that was okay. ตราบใดที่ฉันยังให้เขามากได้ใช้เพียงพอเขาโอเคละ You know, some of you might think, why did Patrick and Joyce invite these old people? Maybe they might think, why did Patrick and Joyce invite these 2 old people? พวกคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมแพทริกกับจอยถึงมาเชิญคนแก่ๆ2 คนนี้วะเนี่ย Because I tell you why. อันนึงนะฉันจะบอกเพราะอะไร When we started the business, เพราะตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจ we were just as young as they were. เราเนี่ยเด็กๆอายุยังน้อยเหมือนทั้ง2 คนนี้ And really, I think we can't teach you much. ตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราไม่มีอะไรสอนได้มาก But we are the example for every one of you, what your life can be when you work this business. แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะคะคือเราเป็นตัวอย่างให้คุณเห็นนะคะว่าชีวิตของคุณสามารถเป็นได้ยังไงเป็นได้ขนาดไหน Our lifestyle today is incredible. ไลฟ์สไตล์ของชีวิตเราตอนนี้มันสุดยอดมากๆเลย When we went for the very first meeting, ครั้งแรกที่เราไปเข้าประชุมนะคะ I thought I wanted to have 1 million. ตอนนั้นเนี่ยฉันคิดว่าฉันอยากจะมีสัก1 million $1 million. อยากจะมีสัก1,000 ล้านอ่ะ But I never believed that I would get much more every year. แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้ฉันได้มากหรือเกินมากกว่านั้นทุกปี And I see people every week going to a lottery. แล้วฉันก็เห็นนะคนจำนวนมากนะทุกสัปดาห์นะ And they buy a lottery ticket. แล้วก็ไปซื้อหวย Why? ทำไมคนไปซื้อหวยคะ They do this 30 years, 40 years, 50 years. ทำต่อเนื่องเลยนะทุกสัปดาห์นะ30 ปี40 ปีนะอยากซื้อหวย The chances to win in the lottery $1 million is like if what do you call a blitz? The blitz. A blitz is they're actually a lightning which goes in a tree. การโอกาสที่คุณจะถูกลอตเตอรี่นะจากการไปซื้อหวย1 ครั้งเนี่ยโอ้โหมัน The lightning goes 3 times in a tree. That's the same chances of winning in a lottery. คือเวลาฟ้าผ่าค่ะมันแทบจะไม่เคยผ่าต้นไม้เลยอ่ะการที่ฟ้าจะผ่าโดนต้นไม้ได้1 ทีเนี่ยนะมันยากเย็นมากมันคือโอกาสของการที่คุณซื้อหวยแล้วคุณจะถูกสัก1 ครั้ง So the chances are very narrow. โอกาสมันน้อยมากอะค่ะ And then my daughter sent me something she found on the internet. ลูกสาวฉันนะคะก็ให้ฉันดูอะไรบางอย่างที่เขาเจอในอินเทอร์เน็ต About the 10 best earning networkers in the world. 10 best networkers in the world. โชว์สิ่งที่ลูกสาวไปเจอในอินเทอร์เน็ตให้ฉันดูนะก็คือ10 คนที่เป็นเน็ตเวิร์กเกอร์เป็นคนที่ทำธุรกิจเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะที่อันดับสูงที่สุดในโลก10 คน And it was not only Amway. มันรวมทุกบริษัทเลยนะคะที่เป็นเน็ตเวิร์ก And that was the first time I saw what my husband and me have earned in Amway really. แล้วนั้นเป็นครั้งแรกเนาะที่ฉันได้เห็นอันนั้นนะคะในการทำแอมเวย์อ่ะ It might be right or wrong. ฉันก็ไม่รู้มันจริงหรือมันไม่จริงนะ But I started really counting together the income of our last 40 years. แล้วฉันเข้าไปดูในตรงนั้นแล้วก็เริ่มคำนวณของตัวเองว่าตลอด40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เงินมาเท่าไหร่ And there has never ever been a lottery winner in the world who has earned as much as what we earned in 40 years. แล้วไม่ได้แล้วก็ไปดูแล้วสิ่งที่เรา
มีเงินมากกว่าที่เรามีเนี่ยตลอด40 ปี Now I never bought a lottery ticket. ฉันไม่เคยซื้อหวยเลยนะไม่เคยเล่นลอตเตอรี่ But I bought an Amway kit. แต่ว่าฉันสมัครแล้วก็ซื้อคู่มือแอมเวย์กลับมาเท่านั้นเอง And I believe I could find 6 people who would be intelligent enough to really do this business with me. แล้วฉันก็แค่เชื่อว่าฉันจะเจอ6 คนน่ะ6 คนที่ฉลาดพอที่จะทำธุรกิจนี้กับฉัน My husband was not so excited. สามีฉันก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เลยนะ In these days we got an envelope only from Amway. แล้วเราก็ได้ซองจดหมายนะคะมาจากแอมเว There ย์ was very little paper in there. ในนั้นมีกระดาษเล็กๆเองนะคะ Amway was very young and still. ตอนนั้นเนี่ยfrom Amway itself was. โอเคบริษัทแอมเวย์เนี่ยก็ยังใหม่มากยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น We were the first market which didn't speak English. เรานะคะเป็นตลาดแรกเลยนะคะที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ So my husband was sitting there with a yellow marker. แล้วสามีของฉันนะคะก็นั่งตรงนั้นนะบนดูกระดาษนั้นด้วยปากกามาร์กเกอร์นะคะไฮไลท์ And he went through all the Amway literature. แล้วก็อ่านคู่มือแอมเวย์ทั้งหมดที่แอมเวย์เขียนมาเลยอย่างเดียว And by the time he was finished. แล้วตอนที่อ่านจบเล่มนะคะ Come here. เราขึ้นมาตรงนี้นะคะ Come here. See these yellow books? เห็นสีเหลืองอันนี้ไหมคะที่รองเท้าอ่ะ He has beautiful Nike shoes. มีรองเท้าสีสวยมากสีสดมากอยู่ข้างหน้านะคะ But this color was the paper my husband had marked when he finished Amway. อ่านคู่มือแอมเวย์นะคะไฮไลท์สีเหลืองแบบนี้ Thank you for helping me. คู่มือแอมเวย์เนี่ยนะคะคือไฮไลท์ทุกบรรทัดอ่ะจนกระดาษมันกลายเป็นสีอย่างเงี้ยทั้งกระดาษเลย And my husband said, this company cannot even pay for a good translator. สามีฉันก็พูดว่าthe company cannot pay for a good translator because there were so many mistakes in it. แล้วบอกว่าเฮ้ยบริษัทแอมเวย์บริษัทเนี้ยไม่มีตังค์แม้จะจ้างคนแปลภาษาเลยเพราะว่าไอสิ่งที่เขียนมาเนี่ยผิดเต็มไปหมดเลยสะกดผิดเต็มไปหมดเลย But you will find this in many ways when you sponsor somebody. แล้วคุณจะเจอค่ะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนาะกับคนเยอะแยะมากมายที่แบบดูจับผิดอย่างเงี้ย One wants to do it and the other one doesn't maybe. มันก็จะมีคนอยากทำแล้วก็มีคนรู้ก็อาจจะทำไม่อยาก Very ทำ seldom I have met somebody where both said in the beginning, oh, we will do this. แล้วฉันก็ได้ไปเจอคนที่พอเล่าให้ฟังเสร็จเขาก็ตื่นเต้นนะเดี๋ยวทำด้วยกันทำด้วย But somehow my husband knows me very well. แต่ยังไงก็ตามนะคะตอนนั้นเนี่ยสามีฉันก็รู้จักฉันดีมากเลย He knows when I made up my mind, I will do it. ก็คือถ้ารู้ว่าถ้าฉันตัดสินใจแล้วนะฉันก็จะทำมันจริงๆ No sense in arguing. ไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งเถียงหรือห้าม So he was really good all the time. ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ดีมากเลยนะคะตอนนั้น He never stopped me. ไม่เคยหยุดฉันเลย Our sponsor left us 2 weeks after we signed up. แล้วหลังจากที่เราสมัครไป2 อาทิตย์เราก็สปอนเซอร์คนนะคะ And now we were there alone. แล้วเราก็อยู่ผู้สปอนเซอร์ของเราก็หายไปนะ2 สัปดาห์เนี่ย You know how it is when you're alone. จอยนะน่าจะรู้นะคะว่าเป็นยังไงถ้าเราไปอยู่บางที่แล้วเราอยู่คนเดียว I'm glad my sponsor never helped us. เราหวังนะคะว่าผู้สปอนเซอร์ของเราจะช่วยเราอ่ะ Because if he had helped us, we would have waited for him to come back. ถ้าเราคิดจริงๆนะว่าจะให้เขาช่วยเราเนี่ยเราคงนั่งรอให้อัพไลน์เรากลับมา But our sponsor did one very good thing. แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้สปอนเซอร์ของเราทำนะคะดีมากๆเลย1 อย่าง He invited us to come to a meeting. เขาชวนเราเนี่ยให้ไปเข้าประชุม And that was our very first meeting. แล้วอันนั้นเป็นการประชุมครั้งแรกของพวกเรา And I tell you something, I would have never gone to this meeting. ฉันอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าจริงๆฉันก็ไม่ได้อยากจะไปประชุมเนี้ย Because I was so smart. เพราะฉันฉลาดมาก I knew everything better. ฉันทำอะไรได้ดีกว่าในที่ประชุมนั้นมากเลย But my sponsor was really clever. แต่ว่าผู้สปอนเซอร์ของฉันเนี่ยฉลาดมาก He said we could come to Munich to a seminar and we could play. My husband could play the guitar and I could sing some songs. ผู้สปอนเซอร์ของฉันนะก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปมีตติ้งกัน
So we thought we were the entertainment part. แล้วเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ในช่วงเอนเตอร์เทนก็ได้ So we went for the entertainment part. เราก็ไปเพื่อไปเอนเตอร์เทนนี่แหละ So we were sitting in that room. แล้วเราก็ไปนั่งอยู่ในกลุ่มประชุมนั้นนะ There was about 100 people. มีคนประมาณ100 คนค่ะ So many people doing this business. คนเยอะแยะมากมายทำธุรกิจเนี้ย And then there was recognition. แล้วมันก็มีการรับเข็มด้วย And we had our 3% pin. แล้วตอนนั้นเนี่ยเราเป็น 3% แหละ And I tell you, we got so many pins from Amway in the last 40 years. ท่านจะบอกให้นะว่าฉันมีเข็มเนี่ยนะเก็บสะสมไม่เต็มไปหมดเลยตลอด40 ปีที่ผ่าน But มา the most important pin really for us was our very first pin. แต่พินแรกที่สำคัญที่สุดพินที่สำคัญที่สุดของพวกเราทั้งคู่นะคะก็คือพินแรกของเรา It made us part of something very special. มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันพิเศษที่สุด So I always think if we can get somebody at least to that first pin. เพราะฉะนั้นเราคิดนะคะว่าถ้าเราทำให้มีการที่คนหนึ่งคนสามารถได้พินแรกขึ้นมา We already have reached a very big achievement. ถ้ามีคนในองค์กรเราได้พินแรกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเราได้ทำงานบางอย่างสำเร็จยิ่งใหญ่แล้ว And at this meeting there was a Canadian. แล้วในมีตติ้งนั้นนะคะมีคนแคนาดา And he was old. แล้วคนแคนาดานี่แก่มาก He was at least 45 years ตอน old. นั้นน่ะ45คนนี้แก่มากอายุ45 We were young. But he was old. ตอนนั้นเนี่ยนะคือเราเห็นโอ้โหแก่มากเลย 45 years. 45 ปีอ่ะอายุ45 And he got a ruby pin. แล้วเขาอ่ะได้เข็มทับทิมอ่ะ And I looked and I thought, oh, if he can get a ruby pin, we can do that too. ตอนนั้นฉันเห็นนะโอ้โหคนแก่คนนี้ได้พินได้เป็นทับทิมเนี่ยเราต้องทำได้เหมือนกันนะ And I walked up to him and I said, can I have a bet with you? แล้วฉันก็เดินไปหาเขานะแล้วก็บอกว่าฉันแค่ A bet. ขอฉันจับมือหน่อยได้ไหมเนี่ย And by the end of the year in December, แล้วถ้าถึงเดือนธันวานะสิ้น it ปี was March. ตอนนั้นเนี่ยเป็นเดือนมีนานะคะ We will be ruby too. แล้วก็ไปบอกเขานะเดี๋ยวเราจะเป็นทับทิมด้วยนะตอนเดือนธันวา And I believed it. แล้วฉันเชื่อมากเลยค่ะ And you know what he did? แล้วรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นทำอะไรกับฉัน He walked away. เขาเดินจากไป Said he's not going to have a bet with a loser. แล้วก็ no He's bet not going to bet with a loser. เขาเดินไปนะคะแล้วก็บอกว่าผมอ่ะไม่เบสอ่ะไม่พนันด้วยกับคนที่ He แพ้ called me a person who is going to lose. เขาอ่ะจะไม่พนันกับคนที่ไม่พนันถ้าเขาจะแพ้ He made me really furious. เขาอ่ะจะถ้าเขาแพ้เขาก็คงจะโกรธมากเซ็งมาก So I went up on stage. แล้วฉันก็ขึ้นไปบนเวที Just like now. เหมือนตอนนี้ค่ะ And I made an announcement. แล้วฉันก็ประกาศนะคะ In this room there was only about 100 people. แล้วในห้องนั้นมีประมาณ100 คน Hardly nobody spoke German. คนในนั้นไม่มีใครที่จะพูดภาษาเยอรมันได้ Nearly everybody was a foreigner. ทั้งหมดแทบจะเป็นชาวต่างชาติเลย And I made an announcement. แล้วฉันก็ประกาศออกไป In English. ในภาษาอังกฤษ And I said, แล้วฉันพูดว่า this month เดือนเนี้ย we will be the first silver producer with an only German-speaking group. ด้วยการสร้างองค์กรจากคนที่พูดภาษาเยอรมันได้เท่านั้น At that time we had 2 people. ตอนนั้นก็มีอยู่แค่2 คน One was my husband. คนหนึ่งก็คือสามี And ฉัน one was me. อันนั้นคือกลุ่มของเรา My husband played the guitar. สามีก็เล่นกีตาร์ And on the way home, I said, แล้วตอนเดินทางกลับบ้านนะคะฉันก็บอกว่า why did you not stop me to open my big mouth? ฉันก็บอกสามีของฉันว่าทำไมคุณไม่หยุดฉันที่ฉันเป็นแบบต้องไปประกาศบนเวทีแล้วฉันประกาศปากใหญ่ของฉันอันนี้ออกไปเนี่ย And he asked me, how should I have done it? แล้วปีเตอร์ก็เลยถามว่าเรื่องอย่างนี้เราจะทำไงกันดีแล้วเนี่ยประกาศไปแล้ว So now we had a problem. ตอนนั้นก็เลยมีปัญหาขึ้นมา We had 400 children
We had 4 hungry children. เรามีลูก4คนที่หิวโหยอยู่อะ There was not much food in the fridge. ไม่ค่อยมีอาหารอยู่ในตู้เย็นด้วย The apartment was very small. Our apartment was very แล้วก็ small. ห้องพักนะคะอพาร์ตเมนต์ก็เล็กมากเลย The bank account was empty. ในแบงค์ไม่มีตังค์สักบาท And I had said, we're going to be silver producer by the end of the month. แล้วการพูดออกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะเป็นเข็มเงินให้ได้ภายในสิ้นเดือน 2 weeks ago. 2 อาทิตย์ก่อนหน้านะ Now you shake your head. I didn't shake my head. I had said, we will do it. บางคนฟังเสร็จนะใส่หัวผมเป็นไปไม่ได้เลยอะแต่ว่าฉันไม่ได้ใส่หัวแบบนี้ฉันพยักหน้าค่ะเราจะทำมัน You need to be focused. ก็คือไม่ได้เห็นว่าเป็นปัญหาแต่ว่า And you เรา need ต้อง to โฟ be กัส committed. Real commitment. เราจะต้องมีพันธสัญญาจริงๆกับเรื่องนี้ And no distraction. ไม่มี distract ไม่มีอะไรมาขวาง Please กั้น don't เลย disturb. อย่ายุ่งไม่ว่า No wedding. No birthdays. ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีเบิร์ธเดย์ไม่มีการฉลองอะไรทั้งนั้นอ่ะ Keep focused. โฟกัสอย่างเดียว 21% by the end of the month. เดือนนี้ไม่มีอะไรมาขวางเลยต้องเป็น 21% ภายในสิ้น What เดือน can you do? คุณแล้วมันเป็นคุณทำยังไง You can only show plans. สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือแค่เขียนแผนการตลาดอะค่ะ You know, all our children even ask today, how did you do it? ลูกของเราทั้ง4 คนนะคะก็ยังถามเราถึงทุกวันนี้ว่าพ่อแม่ทำได้ไงตอนนี้ They were there when we did it. ตอนที่เราทำนั้นขึ้นมาเนี่ยลูกเราเหล่านั้นก็อยู่ตรงนั้นกับเราด้วย We had no time for nothing. เราไม่มีเวลาสำหรับอะไรเลย Except for showing the plan, showing the plan, showing the น plan, อกจา showing ก the plan. เขียนแผนการตลาดเขียนแผนการตลาดเขียนแผนการตลาด And I thought it would be easy. แล้วตอนนั้นฉันก็คิดว่ามันก็น่าจะง่ายๆนะ We had 300 colleagues at the university. โอ้ยเรามีเพื่อนร่วมงานประมาณ300 คนในมหาลัยเลย Do you know how many we sponsored? คุณรู้ไหมมีคนตอบรับ300 คนในมหาลัยกี่คน None. ไม่มีเลย300 คนเนี่ย They were all laughing at us. ทุกคนหัวเราะใส่เราหมดเลยอะ They really felt sorry for my husband. แล้วไปบอกสามีแล้วก็ไปบอกว่าโอ้โหเสียใจด้วยนะเนี่ย They all knew he had a stupid wife. แล้วเราก็แบบไปแบบเสียใจด้วยนะคุณอย่างเงี้ยมีภรรยาโง่ๆอะ Maybe not stupid, but very crazy. อาจจะไม่โง่ได้นะแต่บ้าแล้วเนี่ย Super crazy. บ้ามากเลยเนี่ย But now everybody knew at the university that she was not only crazy, she was stupid. ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยรู้แค่ว่าปีเตอร์มีภรรยาที่บ้านะแต่ว่าตอนที่พอเริ่มเป็นสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่แค่บ้าละทั้งบ้าทั้งโง่เลยคนเนี้ย Because I sent my husband to sell products. เพราะฉันก็เริ่มบอกให้สามีไปขายของ Because if people didn't want to sign, at least they should get products. ถ้าเพื่อนเนี่ยไม่เซ็นชื่อนะไม่สมัครนะก็ซื้อของ But at the end of the month, แต่พอสิ้นเดือนนะคะ we have 7 new people. เรามี 7 New people. มี 7 คนใหม่ So our group was already 9. แล้วสิ้นเดือนก็กลุ่มของเรานะคะก็มี 9 คนไง But everybody was doing a lot of volume. แต่ทุกคนทำยอดได้เยอะมากเลยค่ะ And I tell you, I think today it was much easier to do volume in 1976 than now. ตอนนี้นะทุกวันนี้ทำยอดได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเนี่ยมากเลย Because we only had 7 products. เพราะสมัยก่อนมันมีแค่7สินค้า7ตัว It was very easy to sell products. มันง่ายมากเลยค่ะที่จะแนะนำสินค้า You couldn't train much on products. We couldn't train much on products. เราไม่ได้จะต้องแบบโอ้โหถูกเทรนเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับสินค้า We had only one cream for the face. เรามีครีมเดียวนะตอนนี้สำหรับหน้านะคะ No big artistry. ไม่มีอาร์ติสตรีเยอะแยะมากมายแบบนี้ No makeup. ไม่มีเครื่องสำอางที่ใช้แต่งหน้าด้วย So all we could do is we say, try it. เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะต้องทำนะคะไม่ได้ต้องเรียนรู้เรื่องสินค้า If you only have one, no ก็คือ option. มันมีชิ้นเดียวอ่ะก็เลยไม่มีออปชั่นให้เลือกก็ลองสิทำอยู่แค่เนี้ย We had dish drop. เรามีดิชดรอปนะคะ What do you need to explain? เราต้องอธิบายดิชดรอปอะไรบ้างอ่ะ Just try it. ก็บอกมาลองสิ You sell it. พอลองเสร็จก็ขายได้ It was very easy because today you have so many products and you learn and you specialize. I can see today people specializing on body key. ทุกวันนี้นะคะมันง่ายกว่านั้นมากเพราะเรามีสินค้าเยอะแยะมากมายแล้วเราเรียนรู้กันอย่าง
เต็มที่จนเราเป็น professional เป็นมืออาชีพจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะคะฉันเห็นขึ้นมาว่าเรามี body key ที่เราเริ่มเก่งเรื่องนี้กันขึ้นมามาก We have two founders diamonds brand new within 2 years who just specialized on body key เรามีในทีมงานเรานะคะเรามี Crown Master เนี่ยสองแล้วมี Founder Diamond ใช่ไหม Founder Diamond อยู่สองรหัสนะคะที่เก่งมากๆแล้วเป็นมืออาชีพมากเกี่ยวกับเรื่อง body key We didn't even know what body key was in those days ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลย body key คืออะไร In a way life gets easier but on the other side it gets more difficult ในมุมหนึ่งนะคะชีวิตมันง่ายขึ้นอะไรทำธุรกิจมันง่ายขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีความยากขึ้นด้วย But I still believe one thing แต่ฉันก็เชื่ออย่างหนึ่ง It all depends on your dream มันขึ้นอยู่กับความฝันของคุณนะคะ and it all depends on your commitment แล้วมันขึ้นอยู่กับพันธสัญญาของคุณ and it all depends on your focus on your goal แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความโฟกัสถึงเป้าหมายของคุณ When Joyce was talking today about you can be a platinum after 10 years ตอนที่จอยซ์ขึ้นมาพูดนะแล้วก็บอกว่าคุณสามารถเป็นแพลตินัมได้นะหลังจาก and it can take you 10 ปี 10 มาแล้ว years to go platinum คุณก็สามารถใช้10 ปีเพื่อจะเป็นแพลตินัมก็ได้ There is still no reason why you can't be diamond within the next 2 years แม้ว่าคุณเป็นแพลตินัมมา10 ปีแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่สามารถเป็นเพชรได้ภายในปี2 ปี We have a crown ambassador in Germany เรามีCrown Ambassador อยู่ในเยอรมันนะคะ She is a medical doctor เป็นหมอนะคะ and she signed up when she was a student หมอคนนี้นะคะสมัครทำธุรกิจเนี่ยตั้งแต่เป็นนักศึกษาอยู่ Everybody said she's stupid ทุกคนบอกหมอคนนี้โง่แล้ว Her parents were very upset พ่อแม่นะคะผิดหวังในตัวลูกคนนี้มาก Parents said you're studying you're so intelligent you're so smart you're going to be a fantastic doctor คุณแบบพ่อแม่ก็บอกลูกนะคะบอกว่าโหเรียนดีขนาดเนี้ยเป็นหมอแบบเนี้ยแล้วก็จะจบออกไปเป็นหมอที่ดีด้วยเนี่ยทำไม Why do you want to sell soap ทำไมต้องไปขายสบู่ด้วย So it took her really 10 years to go platinum มันใช้เวลาสำหรับผู้หญิงคนหมอคนนี้นะคะเป็น10 ปีกว่าจะเป็นแพลตินัม And I tell you what made her change แล้วนั่นจะบอกให้นะคะว่าอะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยน She was working as a doctor already ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็ทำงานเป็นหมอแล้วแหละเป็นแพทย์ in sports medicine อยู่ในสายงานของการเป็นแพทย์ให้กับนักกีฬานะคะ She had a little baby boy 3 years old แล้วตอนนั้นก็มีลูกแล้วค่ะลูกอายุ3 ขวบตัวเล็ก and she was pregnant already with the second baby ๆแล้วก็กำลังท้องอยู่ด้วยนะคะสำหรับกับลูกมีลูกคนที่2ในท้อง And at night about 3 o'clock in the morning she was called to the hospital แล้วตอนกลางคืนนะคะก็มีได้รับโทรศัพท์นะคะมาจากโรงพยาบาล because somebody had an accident เพราะมีใครบางคนกำลังประสบอุบัติเหตุนะคะ and she was on call แล้วเขาหมอคนนี้ก็ได้รับโทร and ศั she พท์มา stood in the surgery room แล้วเขาก็เข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัด with a big tummy แล้วก็ท้องอยู่นะคะท้องโต and she said is this going to be my life แล้วตอนนั้นนะคะจุดนั้นก็ถามตัวเองนี่จะเป็นชีวิตเราฉันจริงๆเหรอเนี่ย and the next day she called แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะผู้หญิงคนนี้โทร she มา was 17 deep เขาอยู่ลึก17 ชั้นนะคะจากตัวชั้นเนี่ย and she said I am going to build this business now โทรมาในอีกวันหนึ่งโทรมาแล้วก็บอกว่าฉันจะสร้างธุรกิจนี้แล้วตอนนี้เลย and she went platinum within a few months แล้วภายในไม่กี่เดือนนะคะก็ขึ้นมาเป็นแพลตินัมเลย she went ruby without knowing that she was ruby เขาเป็นทัพทีมโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นทัพทีม she found that out after she was ruby แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเป็นทัพทีมไปแล้วเหรอเนี่ย and 18 months later แล้ว18 เดือนนะคะหลังจากนั้น she was crown ambassador กลายเป็น Crown Master เลยค่ะ and if you ask her why did she take so long ถ้าเราถามหมอคนนี้นะคะว่าทำไมใช้เวลานานขนาดนี้เป็น why didn't she do it before ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกเลยอ่ะ why could she go so fast crown ambassador ทำไมhow could she go within 18 months then แล้วทำไมทำแค่18 เดือนเป็นมงกุฎทูตได้แล้วอ่ะ and she says no I didn't go crown ambassador in 18 months
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นคาวมาสเตอร์ใน18 เดือนนะ I needed the 10 years to get ready in my head for it. ฉันใช้เวลาต้อง10 ปีอ่ะเพื่อที่จะมีความคิดบางอย่างที่ถูกต้อง She has been at every meeting. เพราะว่าshe was at every meeting. คือมาเข้ามีตติ้งตลอด10 ปีเลยนะคะไม่เคยขาด She never missed one. ไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียว And she said she needed to learn and train her head. เพราะว่าเขาต้องมาค่ะมาเพื่อที่จะเทรนสมองของตัวเองให้ได้ And I think many of you are here today, and all I want to tell you, for me, it was so important to listen to the 245 days. สำหรับท่านนะคะวันนี้ที่เรามานะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องฟังเรื่อง 245 วันนี้ให้ได้ยิน But unfortunately, your 245 days are going to be 244 soon. แต่ว่าโชคร้ายนะคะมันจะเหลือ 244 วันแล้ว And by the time you might really start working, it's 243. แล้วกว่าจะเริ่มทำงานออกมาได้นะคะจะเหลือ243 วันละ And you'll have no idea how fast 245 days go. แล้วคุณนึกไม่ออกหรอกค่ะว่า243 วันเนี่ยมันจะผ่านไปเร็วขนาดไหน And I saw today, stars can't shine without darkness. แล้ววันนี้สิ่งที่ฉันเห็นบนสปีกเกอร์ที่พูดนะคะบนสไลด์ก็คือดาวไม่สามารถส่องแสงได้ถ้าไม่มีความมืด And you will have many times. แล้วคุณก็จะมีหลายๆเวลาเลยค่ะที่จะต้อง In the next 245 days. ใน245 วันเนี้ย When you're desperate. ที่มันเป็นวันที่มันห You ดหู่ will have days when you cry. เป็นวันที่เราจะร้องไห้ Don't cry in front of your group. อย่าร้องไห้ต่อหน้ากลุ่มของเรานะคะ Cry at home. ไปร้องไห้ที่บ้าน Cry behind doors. ปิดประตูแล้วก็ร้องไห้นะคะ Don't even cry in front of your husband. อย่าไปร้องไห้ต่อหน้าสามีด้ You วย only demotivate him. เพราะว่าสิ่งที่คุณร้องไห้ก็จะทำดีโมทิเวตนะคะ Because sometimes husband need more motivation than your distributors. เพราะว่าบางทีคู่ของเราเนี่ยแหละจะทำให้หมดกำลังใจมากกว่าผู้ร่วมธุรกิจคนอื่น And you will meet many people who, like Joseph said, will say any business, but not Amway. เราอาจจะเจอคนที่พูดว่าทำธุรกิจเนาะอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่แอมเวย์ And I tell you, I have many people who said anything but Amway. ฉันเจอคนเยอะแยะเลยนะที่พูดบอกว่าอะไรก็ได้แต่ไม่แอมเวย์ But I tell you, if you talk to them and stay friends with them, they will be your best distributors one day. คนเหล่านี้นะคะถ้าคุณยังเป็นเพื่อนกับเขานะคะแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะคนที่พูดแบบนี้วันหนึ่งนะคะถ้าเขาเข้าใจแอมเวย์แล้วเข้าอยู่ในแอมเวย์นะคะเขาจะเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลย Never give up hope. อย่าละทิ้งความหวัง Believe in your people. เชื่อในคนของคุณ Because as long as you believe, เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณเชื่อ they have a chance. มันจะมีโอกาสค่ะ If you give up on them, ถ้าคุณไม่เชื่อในคนเหล่านั้นแล้ they ว will never have a chance. คนเหล่านั้นก็จะไม่มีโอกาสขึ้นมา And really, a leader is somebody who delivers hope. เพราะว่าผู้นำนะคะคือคนที่สามารถมอบความหวังให้กับคนอื่นได้ And this is exactly what we are trying to do. และอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังพยายามทำนะคะ Deliver hope. ก็คือมอบความหวังให้กับทุกคน Deliver hope to every one of you. มอบความหวังให้กับพวกเราทุกคน Because we were not much different than you when we started. เพราะว่าเราไม่ได้ต่างจากคุณเลยตอนเราเริ่มต้น Amway was a very small company. แอมเวย์ตอนนั้นเป็นบริษัทเล็กๆเท่านั้นเอง Germany was the very first market outside America and Australia. เยอรมันเป็นประเทศแรกนะคะที่นอกเหนือจากอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ And I know when Demi said her wish is to kiss Rich the boss. แล้วนั้นจำได้นะคะเดมี่บอกว่าอยากจะมีโอกาสได้หอมแก้มริชวอสนะคะ Demi, Rich the boss kissed me many times. บอกเดมี่เลยนะคะว่าริชวอสหอมสูตรละหลายรอบแล้ว And even in our first introduction video, you see Rich the boss kissing me. ในวิดีโอนะคะก็เห็นแล้วริชวอสเนี่ยหอมแก้มฉัน You know, in those days the company was so small. ตอนนั้นเนี่ยนะคะบริษัทแอมเวย์เล็กมาก That Rich the boss would speak to everybody. ริชวอสพูดกับทุกคนได้หมดเลย He didn't need anybody to be crown ambassador or triple crown ambassador.
เขาไม่ได้ต้องการให้ใครเป็น Crown Master หรือว่า He was happy for anybody who would start working. เขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาเป็น Crown Master หรือว่า Triple Crown Master นะคะแต่ว่าเขาแค่ต้องการให้คนเนี่ยได้เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างให้กับชีวิตตัวเอง And I tell you, the rewards coming out of this for all of you will be much more than you can ever imagine. แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันจะบอกได้นะคะก็คือreward นะคะคือหรือรางวัลที่คุณจะได้จากธุรกิจนี้มันจะมากเหลือเกินมากกว่าที่คุณจะจินตนาการ Most of you here in the room are shooting for diamond for 2018. คนจำนวนมากในห้องนี้นะคะมีเป้าหมายที่จะไปให้ถึงการเป็นเพชรนะคะใน And I took pictures before, not only for fun. Sorry. I took pictures from all of you, not only for my fun. ฉันถ่ายรูปกับทุกคนนะคะก็ไม่ใช่แค่ถ่ายเล่นๆถ่ายสนุกๆนะ Because you are the future of Amway. เพราะว่าพวกเราเนี่ยคืออนาคตของ Amway. You are the generation we need. เพราะว่าเราคือรุ่นใหม่นะคะที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ Everyone in this room. ทุกคนในห้องนี้เลย And regardless where you are today. ไม่ว่าเราอยู่จุดไหนใน Amway ตอนนี้นะคะ You are the future. คุณก็คืออนาคต Amway. And every one of you can be diamond by 2018. แล้วทุกคนในนี้สามารถเป็นเพชรได้นะในปี2018 Don't expect the results today or tomorrow. อย่าคาดหวังอะไรกับวันนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ Work with 245 days. ทำต่อเนื่องค่ะ245 วัน And set the base แล้วก็ตั้งพื้นฐานเอาไว้ for ให้ได้ diamond and higher. ที่จะเป็นเพชรหรือว่ามากสูง For กว่า a totally different life. แล้วก็เพื่อชีวิตที่จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง In our introduction video, you saw one picture which showed Peter Island, and it showed all our Crown ambassadors sitting there in one row in Peter Island. เราตอนตะกี้นะคะเราดูวิดีโอเนี่ยนะคะเราจะเห็นมีภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพที่ถ่ายที่ปีเตอร์ไอแลนด์นะคะซึ่งมีนักธุรกิจในระดับมงกุฎทูตนะคะเรียงรายเป็นแถวอยู่ This was a special invitation from Amway อันนี้นะคะเป็นการเชิญพิเศษนะคะจากบ for ริษัท all our Crown ambassadors. สำหรับนักธุรกิจในระดับมงกุฎทูตทุกรหัส But we had another invitation, แต่ว่าเราก็มีการได้รับการเชิญจากอเมริ which กา probably for us was very, very important too. สำหรับฉันนะคะมันสำคัญมากๆด้วย And I hope one day you can get an invitation like this. แล้วฉันก็หวังว่าวันหนึ่งนะคะเราทุกคนก็จะได้รับการเชิญอันนี้จากอเมริกา We spent a week in Peter Island with Champagne. คนที่เชิญไปนะคะที่ปีเตอร์ไอแลนด์เนี่ยก็คือจิมเพน with our youngest daughter เราไปกับลูกสาวคนเล็ก and her friend แล้วก็เพื่อน and our oldest son and his wife and the children. แล้วก็มีลูกชายนะคะแล้วก็ภรรยาของลูกชายนะคะ And if you look at this video, เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอนะคะถ้าเราดูวิดีโอนี้ imagine it's you. ให้จินตนาการนะคะถ้าเป็นเรา Just put you in this video ถ้าเป็นคุณนะคะในวิดีโอนี้ and think how you will enjoy a few days in Peter Island with somebody you love. ลองนึกภาพนะคะว่าเราได้ไปที่นี่นะคะกับคนที่เรารักจริงๆทั้งครอบครัว This video was made by my young daughter อันนี้เป็นวิดีโอที่ลูกสาวคนเล็กฉันทำขึ้นมา as a thank you to Champagne. อันนี้เป็นวิดีโอที่ทำเพื่อจะขอบคุณจิมเพนนะคะ And that's your singing. และอันนี้ลูกสาวฉันร้องเพลง I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's fine. The taxi's waiting, he's almost home. Already I'm so lost, I could cry. So kiss me and smile for me, and tell me that you right for me. Hold me like you
ขอบคุณนะคะ Can you give a great big And next session, we will invite Patrick to be the MC for the interview session. Okay, welcome Patrick. ก็ช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะคะที่จะให้พี่แบงค์นะคะขึ้นมาเป็นผู้สัมภาษณ์ประโยชน์ค่ะ ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับปีเตอร์ดีวาอีกครั้งหนึ่งครับนั่นเลย ขออีกตัวได้ไหมคะ So today is very special section today. วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่สเปเชียลที่สุดเลยนะคะพิเศษสุดๆแล้ว So today we are very special because of the interview section is we go in the detail of the I know that some of you have so many questions and we already list and bring it all together for our leader. ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงพิเศษมากๆนะคะเพราะจะเป็นคำถามที่เราจะได้ถามปีเตอร์กับอีวาแบบเจาะลึกมากขึ้นนะคะโดยที่พวกเรานะคะได้มีการส่งคำถามมาบ้างแล้วแล้วก็ได้คัดเลือกคำถามขึ้นมา Because all of us is our global family in Southeast Asia. เพราะว่าพวกเรานะคะก็คือครอบครัวใหญ่นะคะเป็น global family ครอบครัวหลายประเทศมารวมตัวกัน And of course we are leader. แล้วแน่นอนนะคะพวกเราทุกคนเป็นผู้นำ And we want to be better. แล้วเราก็อยากจะดีขึ้นกว่าเดิมอีก So the first question is in your point of view, what is the good leader? I mean, what is a leader in your point of view? So we go with Eva first. อะไรเป็นถ้าพูดถึงผู้นำที่ดีนะคะผู้นำที่ดีเนี่ยผู้นำในรันเวย์ที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะคะในมุมมองของปีเตอร์กับอีวาเริ่มจากอีวา Now really I heard this today and I think I liked it very much when it said a leader is somebody who delivers hope. สิ่งหนึ่งที่ฉันพูดวันนี้นะคะก็คือผู้นำนะคะคือคนที่สามารถมอบความหวังให้กับคนอื่นได้ But at the same time I think an Amway leader is somebody who believes first of all in his people. แต่ว่าในแอมเวย์นะคะอย่างหนึ่งก็คือผู้นำในแอมเวย์เนี่ยคือคนที่เชื่อในคนของเขาเอง A leader never expects from the downlines to do more than he is willing to do himself. ผู้นำนะคะไม่คาดหวังค่ะว่าดาวไลน์จะทำได้มากกว่าที่ตัวเองทำ Now we have a book and this book you can buy on Amazon in English and I've just been asking for the file from Thai because it was in Thai once upon a time and on that book it gives our story and one part is the 20-hour new beginning in the East. 20 hours Now it's our new beginning in the East. หนังสือเล่มนี้นะคะเรามีเขียนหนังสือแล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเคยมีอยู่ในเมืองไทยตอนนี้เราไปหาได้ใน Amazon นะคะซึ่งมันจะมีส่วนหนึ่งที่เราเขียน and maybe it's very interesting for you too. มันอาจจะน่าสนใจสำหรับเราทุกคนนะคะ We went to the East because we were wanting to help people there. เป็นการเขียนเกี่ยวกับการเริ่มต้นช่วงเวลาของเราที่มาในประเทศตะวันออก And เยอรมันตะวันออก and really the thing was that we thought we'd do a great promotion and then people start working. ตอนนั้นนะคะก็คือเราโปรโมทนะคะเยอะมากแล้วมันก็ธุรกิจมันก็เริ่มต้นนะคะ And we said everybody who sponsors 6 people in the month of January เราก็บอกไปนะคะโปรโมทไปนะคะว่าใครก็ตามที่
สปอนเซอร์คนได้6คนในเดือนมกรา Personally, ส่วนตัวนะ in January, ในมกราในเดือนมกรา we will take for a weekend and we pay for it. เราจะพาคนเหล่านี้นะคะไปเที่ยวนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยสุดสัปดาห์แล้วเราจ่ายให้เลย Okay, we thought it might be 10 people. ตอนนั้นเราก็คิดว่าอาจจะมีสักประมาณสัก10 คนก็ได้ But then we decided แล้วตอนนั้นเราก็ตัดสินใจว่า we cannot expect something from people if we don't do it first. แล้วเราก็เริ่มรู้ขึ้นมานะว่าเราคาดหวังอย่างนี้กับคนอื่นไม่ได้ถ้าเราไม่ทำเองก่อน So we were the first ones to sponsor the 6 people. เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็นคนแรกนะที่สปอนเซอร์คน6 คน In the end, what came out of it? แล้ว What came out of it? สิ่งที่ได้มานะคะหลังจากนั้นเนี่ย We had more than 1,000 people qualified for that weekend. เรามี 1,000 คนเลยนะคะที่ควอลิฟายการได้ไปเที่ยวที่เราจะจ่ายให้เนี่ย 1,000 คนเนี่ยในเดือนม But กราคม what else happened? แล้วมีสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นอีก We have sponsored in total in 3 months more than 50,000 new people. แล้วแค่ตอนนั้นเนี่ยนะคะผ่านไป2 เดือนนะคะเราสปอนเซอร์คนในองค์กรได้ 50,000 คน You can see that in our book when you read that story. ถ้าไปซื้อหนังสือนะคะแล้วลองอ่านหนังสือเล่มนั้นเนี่ย But what's even more important, แต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นนะคะ out of this part of East Germany จากบทที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องเยอรมันตะวันออกเนี่ยนะคะ came our whole total Eastern business. มันมาหมดเลยค่ะ business ฝั่งตะวันออกของยุโรปทั้งหมด It came all the communist countries, ทั้งประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ด้วย former communist countries. It came Ukraine and Russia. ไปทั้งยูเครนไปทั้งรัสเซีย And Russia alone today is 2/3 of the US. แล้วรัสเซียนะคะตอนนี้นะคะมียอดถึง2 ใน 3ของอเมริกาทั้งหมด It's our biggest business. มันเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของเรา And within the first 2 years, แล้วใน2 ปีแรกนะคะ we had 185 new diamonds after the opening of Russia. หลังจากรัสเซียเปิดนะคะเรามี158 Everything is possible if you really focus and you want it. So Las Vegas is easy for you. ทุกอย่างมันเป็นไปได้อะถ้าคุณโฟกัสอะลาสเวกัสนี่มันง่ายมากเลยสำหรับพวกคุณทุกคน I think it's very important because when everybody listen for your story, of course, everybody don't see the behind the scene, but we are so lucky because yesterday we spent time together. We just wanted you to share the story of the beginning of the last year business. Beginning of the last year. Yeah, 8 year, because everybody just very excited, 2 year, 180 diamond. 85. 185 diamond, everybody very 2 ปีเป็น185รหัสมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือพี่แป๊ะบอกพี่แป๊ะโชคดีอ่ะเมื่อคืนได้คุยส่วนตัวก็เลยอยากจะให้ทั้ง2 ท่านเนี่ยได้แชร์ว่ามันทำยังไงมันเริ่มต้นยังไงเนี่ยถึงมันกลายเป็น100 กว่า185รหัสเนี่ยที่เป็นเพชร Okay, I just want to give you some facts to understand what Eva is going to tell you. See, she is always the one who is driving emotionally, but you must understand something. We went to... ก็ก่อนที่จะให้ก่อนอีวาจะเล่านะคะผมอยากจะปูพื้นฐานปรับทำความเข้าใจนิดนึงกับพวกเราทุกคนเพราะว่าสิ่งที่อีวาเล่าเนี่ยอีวาเป็นคนที่คุยแล้วให้เราตื่นเต้นได้ง่ายมากแต่เดี๋ยวผมจะปูพื้นอะไรให้เป็นข้อมูลให้ก่อน Okay, in 1989 the Berlin Wall came down and the Eastern Germany, which was communistic, collapsed. ในปี 1958 เนี่ยนะคะกำแพงเบอร์ลินเนี่ยได้ถล่มลงมาใช่ไหมคะเพราะว่าแล้วการเป็นคอมมิวนิสต์ของเยอรมันตะวันออกเนี่ยก็ล่มสลายไป That's why we went to Eastern Germany to give them hope to start a new beginning. ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจเพื่อที่จะไปเยอรมันตะวันออกเพื่อให้มอบความหวังต่างๆให้กับเมืองที่เคยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อน Now we sponsor a lot of people in Germany and East Germany. เราสปอนเซอร์คนมากมายเลยนะคะในประเทศเยอรมันตะวันออก And you must know, for the last 40 years, all the connections these people had, relatives, friends, colleagues, were all in Eastern socialistic states.
Czech Republic, Poland, Ukraine, Hungary, and Russia. คนที่เคยอยู่ในประเทศเยอรมันตะวันออกตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาก็มีญาตินะคะมากมายที่ออกจากประเทศเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ในโปแลนด์ไปอยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยรอบข้างตรงนั้น So the first country in the east which opened was Poland. แล้วประเทศแรกนะคะที่the first country of The first socialist country which opened after Eastern Germany was Poland. ประเทศแรกที่เปิดเนี่ยนะคะหลังจากที่เป็นสังคมนิยมเนี่ยนะคะก็คือประเทศโปแลนด์ And the East Germans had connections and prospects from Poland. แล้วคนในเยอรมันตะวันออกเนี่ยนะคะก็มีคอนเนคชั่นกับคนที่อยู่ในโปแลนด์ So we went to Poland and established a number 2 distribution and sponsored them. เราก็เลยไปโปแลนด์นะคะแล้วก็ไปสปอนเซอร์คนที่มีคอนเนคชั่นอยู่กับตรงนั้น The next country was Czech. แล้วประเทศถัดไปที่เปิดมาอีกนะคะจากสังคมนิยมก็คือเช็กประเทศเช็ก And the East Germans and the Polish had friends and relatives in prospects from Czech. So we went there and established a distributor. แล้วคนในประเทศเยอรมันตะวันออกแล้วก็ในโปแลนด์ก็มีญาติมีคนรู้จักอยู่ในประเทศเช็กนะคะก็เราก็เลยตามไปตรงนั้นเพราะว่าเป็น prospect ทั้งหมดเลย And then Amway opened Ukraine. แล้วหลังจากนั้นนะคะเลยไปเปิดที่ยูเครน And the people of Germany and Poland and Czech and Hungary in the meantime had prospects in Ukraine. แล้วพอไปเปิดที่ยูเครนคนที่อยู่ในเยอรมันตะวันออกอยู่ในโปแลนด์อยู่ในเช็กก็มีคนรู้จักอยู่ในประเทศยูเครน So Ukraine became downline of us. So the Ukrainian distributor became downline of us as well. แล้วคนในยูเครนก็เลยไปเป็นดาวไลน์ของพวกเราอีก And then Amway finally opened Russia. แล้วสุดท้ายเลยก็ไปเปิดในประเทศรัสเซียค่ะ And all these former countries around Russia had prospects from Russia. แล้วคนรอบประเทศที่อยู่เหล่านี้นะคะที่อยู่รอบรัสเซียก็เป็นมี prospect อยู่ในรัสเซียมีคนรู้จักในรัสเซีย So we went to Russia. เราก็เลยไปรัสเซีย And Russia became our biggest market. That all happened from the very beginning of coming down, of the wall coming down and us going to. แล้วตอนนั้นนะคะแล้วอเมที่รัสเซียนะคะก็เป็นอเมที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเราเลยตอนนี้ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดซึ่งจุดเริ่มต้นมันมาจากที่กำแพงเบอร์ลินมันถล่มแล้วก็เริ่มมีคอมมิวนิสต์นะคะ That's how this business works internationally. แล้วธุรกิจมันก็เกิดขึ้นจากตรงจุดนั้น In this video you saw our oldest son Peter in Peter Island with his baby, and we're going to Vietnam tomorrow, and we're going to meet him in Vietnam tomorrow. So it's really an international global business and a family business by now. But with Russia, what happened was ตอนนี้นะคะก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเวียดนามนะคะโดยที่ถ้าเราเห็นรูปนะคะก็จะมีลูกชายอยู่แล้วก็ลูกชายก็มีหลานเนาะมีหลานชายก็อยู่ที่เวียดนามตอนนี้ธุรกิจเราก็เป็นธุรกิจที่เป็น global แล้วจริงๆแล้วนอกจากเป็น global ก็เป็น family business ด้วยที่ลูกๆก็ไปทำธุรกิจที่นั่น What happened was Russia. I was always looking at the map and I said, Russia is so big. ตอนนั้นนะคะที่เกิดขึ้นพอฉันมองแผนที่โอ้โหรัสเซียมันใหญ่มากเลยอะ And I started dreaming about building a business in Russia. แล้วฉันก็เริ่มฝันค่ะว่าฉันอยากจะสร้างธุรกิจในรัสเซีย At a time when nobody ever was thinking that Amway would ever open Russia. ตอนนั้นไม่มีใครเคยคิดค่ะว่าแอมเวย์จะไปเปิดที่ประเทศรัสเซีย I was talking in our family always, one day we will have the biggest business in Russia. แต่ฉันพูดตลอดเลยนะคะกับคนในครอบครัววันหนึ่งเนี่ยเราจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศรัสเซีย I even talked to Emma and I said, we will have the biggest business in Russia. แล้วฉันก็ไปพูดกับแอมเวย์ด้วยนะว่าเดี๋ยวเราจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย Even Eva told me we're not opening Russia. แม้กระทั่งบริษัทแอมเวย์ที่เอด้าเองก็ยังบอกฉันเลยว่าเราไม่เปิดหรอกที่รัสเซีย I said I don't care. ฉันก็บอกแอมเวย์ว่าฉันไม่แคร์ We will have the biggest business in Russia. แล้วฉันก็พูดอีกว่าฉันเนี่ยจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรัสเซียแม้ว่าแอมเวย์บอก All ฉันไม่ our เปิด children had in their mind, Eva thinks, mother thinks, we're going to have the biggest business in Russia. ลูกฉันทุกคนก็คิดตลอดเลยนะเพราะว่าได้ยินตลอดเพราะว่าแม่พูดแล้วพูดอีกกรอกหูในหัวเขาก็จะมีเราจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย And then one day Emma said we're going to open Russia. แล้วอยู่ดีๆวันหนึงแอมเวย์บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดแล้วที่รัสเซีย In October. ในเดือนตุลา And I was excited. โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ We had big arguments in the family.
เราทะเลาะกันในครอบครัวนะคะ Our oldest daughter wanted to go to Russia. ลูกสาวคนโตอยากจะไปรัสเซีย And our second son wanted to go to Russia. แล้วก็ลูกชายคนที่สองก็อยากจะไปรัสเซีย Now I told my daughter she cannot go to Russia. ฉันก็บอกลูกสาวว่าเธอไปรัสเซียไม่ได้ Because I didn't want to let a girl go alone to Russia. ฉันไม่ต้องการให้ผู้หญิงนะไปรัสเซียคนเดียวอะ So she was not happy. ลูกสาวฉันก็ไม่แฮปปี้เลย And she did not forgive me for 5 years. แล้วก็ไม่ให้อภัยฉันมา5 ปีเลย She always says I took her biggest chance. ฉันลูกสาวฉันบอกเลยว่าแม่คว้าโอกาสดีของชีวิตหนูไปอะ Because I let David go to Russia. เพราะว่าให้ลูกชายไปอยู่คนเดียว So David went to Russia. แล้วเราก็ไปที่รัสเซียนะคะ He had a new baby, แล้วก็ไปมีลูกนะคะที่รัสเซีย young wife. แล้วก็มีลูกสาวมีภรรยาเด็กนะจากที่รัสเซีย And we were all saying we're going to open Russia. แล้วพอมีครอบครัวที่นั่นลูกชายไปที่นั่นแล้วมีครอบครัวเราก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดธุรกิจ We ที่ had รั a สเซีย very nice center. เราก็จะเปิดธุรกิจแล้วเราก็มีเซ็นเตอร์ที่ดีมากที่นั่น We had 10 employees. เราจ้างคนนะคะมีพนักงานเนี่ย10 คน Because we're going to have the biggest business in Russia. เพราะว่าเราอยากจะมีธุรกิจใหญ่ในรัสเซีย And then Amway announced และอเมริกาก็ประกาศค่ะบอกว่า they're not going to open Russia. ประกาศว่าเราไม่เปิดแล้วที่รัสเซีย They postponed it. ก็ Postponed. คือเลื่อนไปอะค่ะตอนแรกบอกจะเปิดเราไม่เปิดแล้วเดี๋ยวเลื่อนไปก่อน My son asked when are they going to open? แล้วลูกชายท่านก็ถามนะว่าเมื่อไหร่จะมาเปิดเนี่ย I said, David, I don't know. ฉันก็บอกเฮ้ยเดวิดฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ He said, what shall I do now? แล้วอย่างนี้แล้วผมจะทำอะไรเนี่ย I said, don't worry. ฉันก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวล You just stay. We will have the biggest business in Russia. อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย He said, what shall I do? แล้วจะให้ทำอะไรเนี่ยอยู่รัสเซียอยู่ไปเรื่อย When is Amway going to open? ๆเมื่อไหร่อเมริกาจะเปิด I said, I don't know. ฉันก็บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน But we will have the biggest business in Russia. แล้วแม่ฉันก็บอกว่าแต่เราจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย He said, what? How shall we live? แล้วลูกชายก็ถามว่าแล้วผมจะอยู่ยังไงเนี่ยที่รัสเซี I ย said, you're a smart boy. I said, you're a smart boy. อ้าวก็ฉันก็เลยบอกว่าอ้าวลูกก็เป็นคนฉลาดนี่ทำอะไรก็ได้ทำไปเถอะ You will earn some money somehow. หาเงินน่ะทำไปหาวิธีดู But you will stay. แต่ว่าคุณน่ะเธอต้องอยู่นะ We will have the biggest business in Russia. พอลูกต้องอยู่ที่นั่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย So he stayed. ลูกชายก็เชื่อแล้วก็อยู่ต่อ I tell you what happened. แล้วท่านจะบอกนะว่าอะไร It took 8 years before Amway went there. 8 ปีอะค่ะแล้วกว่าอเมริกาจะไปเปิด